INN News Roundup 7:03 นาทีชินวรรับคุยพักร่วมดันอภิสิทธิ์นั่งประธานกรรมาธิการศึกษาแก้รัฐธรรมนูญแล้วยังไม่ได้ข้อสรุปรับคนนั่งประธานต้องเป็นคนที่ยอมรับทุกฝ่าย 7:25 นาทีนายกสมาคมขนส่งทั่วไทยเผยโรงงานแห่ปิดกิจการกระทบธุรกิจเช่ารถรับส่งพนักงานชี้6 เดือนอย่างสุดต่อเนื่องกระทบ 6,000 คัน 7:39 นาทีผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีเป็นประธานงานสวดพระอภิธรรมพลตำรวจตรีธารินทร์ผู้ใช้ปืนกราดยิงในห้องพิพากษาศาลจังหวัดจันทบุรีพบพวงหรีดจากทักษิณด้วยล่าสุด 7:45 นาทีกรมอุตุนิยมวิทยาเตือนภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกอากาศเย็นลมแรงขณะยอดดอยอากาศหนาวส่วนภาคใต้ฝนตกหนักINN News Roundup